เจอนกดีอีกตัวนึงครับเสียงเล็กครับเรียกทีครับผมคาลมดีครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะหนุนนะครับแต่เวลาเรียกนี่มันเปลี่ยนนะครับลองดูครับเราฟังได้ตัวแล้วครับท่านผู้ชมตัวหมายตัวนี้เสียงดีครับเสียงเล็กเสียงดีคารมดีนะครับแต่ไม่ได้ยินเสียงขัดนะครับแต่ว่าเรียกถี่ดีครับนกตัวนี้ครับนี่ครับตอนมันเรียกที่ว่าผมฟังนะตอนที่ว่ามันเรียกมันเปลี่ยนเสียงเรียกครับแต่ว่าเหมือนไม่ใช่เสียงขัดแต่เรียกเป็นอีกเสียงหนึ่งเพราะว่าครูมันก็หนุนปกติอยู่แล้วที่แรกคิดว่าแต่ว่าลูกหนุนมันหรือเปล่าแต่พอทีนี้มันเข้ามาหนุนเมื่อกี้นี้มันก็หนุนครูปกติเสียงครูปกติแต่ตอนที่มันเรียกอีกแบบนึงมันเป็นอีกแบบนึงครับตัว
ตัวนี้มันคล้ายกับมันเปลี่ยนเสียงเรียกบอกไม่ถูกเพราะว่าเข้ามาเมื่อกี้มันไม่ได้เปลี่ยนเสียงเนาะแต่ตอนที่ฟังอะมันเหมือนนกขัดแต่ว่าไม่ใช่แต่สุดยอดอะตัวนี้คิดว่าเจ๋วแล้วเสียงดีครับเรียกทีด้วยเอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขินแพ้ด้วยนะครับเพิ่มกำลังใจครับในการทำคลิปนะฮะส่วนคลิปนี้เดี๋ยวโปรดให้ชมกันเป็นนกแข้งแตกนะครับแต่ว่าไม่สุดกล้องมันอันนี้ไม่ได้นะเป็นนกแข้งแตกครึ่งแข้งนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับตัวนี้คารมดีอยู่นะครับน่าจะเสียงมันน่าจะเรียกแบบทีๆให้ได้ยินก่อนที่มันจะโดดมาแข่งไม่เล่นเลยเอาละครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ